ดีครับมาอยู่กันในเกมแบบว่าเครื่องบินขับเฮลิคอปเตอร์และก็โอเคฮะเรียบร้อยมาเริ่มเลยวันนี้เราจะมาขับกับเครื่องดับแรกค่ะนี่ค่ะด่านแรกค่ะไปเลยนะฮะก็ไม่ได้ถือว่าสนุกมากน่าเบื่อนิดนึงก็ไม่เป็นไรงงมันคิดเลยคิดไงวะดอกมาเป็นโอเคฮะเราไปดูคือแป๊บหนึ่งโอเคทัชทูสตาร์คือคัปเตอร์สวยมากแต่ว่าภาพก็ไม่ได้สวยมากมาเริ่มเราไปทำตามสัญญาตอนนี้ผมกำลังขับคัปเตอร์ไปลงจอดที่ไหนดีกว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แถวๆฝั่งมั้งนะไปฝั่งจีนหรือเปล่าคือมันคัปเตอร์ก็จะขับยากนะยังถึงเอามุมมองแบบสั้นเลยฮะเดี๋ยวนะอย่างนี้แบบนี้แหละว่านะคุณไปถึงไม่ได้หรอกหรืออาจจะไปไม่ถึงโอเคไปเสียงคัปเตอร์อาจจะบางเสียงหน่อยนะฮะสนุกแล้วไม่สบายหายปะหายยังแล้วค่ะหายแล้วเอ้ยไปเที่ยวไม่สบายเลยเนาะตั้งไก่แล้วต้มไก่กินไก่เติมกินไก่เด้อตั้งไก่แล้วต้มไก่กินไก่เติมกินไก่เด้อมาไปแล้วหรือมาบอกว่าคัปเตอร์ก็ขับยากแล้วเสียงคัปเตอร์มันก็บังกล้องด้วยภาพโคตรสวยเดี๋ยวผมว่าอะไรนะผมว่าคัปเตอร์ตกอะไรอ่ะดูกันกดมาดีๆแล้วคือตอนนั้นผมเหวี่ยงมุมกล้องนะมีกล้องแล้วแบบว่าทำยากค่ะโคตรเสียดายเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาก่อนนะฮะบ๊ายบาย